สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมบอร์ดเครื่องเชื่อมกันอีกเช่นเคยนะครับถูกส่งมาลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมีอีก1อันนะครับที่แกะมาเรียบร้อยแล้วนะก็น่าจะเป็นใน GPT นะครับเจ้าตัวนี้ก็คือแผงตั้งหรือว่าเจ้าตัวคอนโทรลบอร์ดนะครับส่วนมากเราจะเห็นก็จะลักษณะจะใช้ IC SG 3525นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น UC 3846N แล้วก็ TL 084CN นะครับเขาจะมาเป็นคู่หูกันนะครับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น Op Amp นะครับตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็น PWM นะครับผลิตสัญญาณพันนะก็แกะไม้ผมลักษณะนี้เลยนะครับก็น่าจะแกะไม่ระวังนะก็เลยปิ้นขาดปิ้นลอกหมดเลยนะครับไอ้ที่เครียดที่สุดก็คือไอ้ต้องต่อปิ้นพวกนี้นะครับก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยลักษณะนี้นะครับก็ถอดอุปกรณ์มาแล้วนะครับแล้วก็มีตัวนี้ไม่ไปนะครับก็คราวนี้เราต้องมาตรวจสอบก่อนว่าเจ้าตัวแผงตั้งหรือว่าเจ้าคอนโทรลบอร์ดตัวเนี้ยทำงานได้ไหมนะครับซึ่งก็มีวิธีการทดสอบนะครับเราก็ต้องปล่อยไฟเลี้ยงเข้าไปนะครับเพื่อทดสอบของเขาว่าสัญญาณพันอะไรต่างๆเขาได้ไหมนะครับแล้วก็ทดสอบก่อนแล้วค่อยติดตั้งลงตรงแผงนี้นะครับเพราะว่าถ้าติดตั้งลงไปเลยเนี่ยตัวนี้อาจจะเสียอีกนะครับแล้วก็อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับก็ต้องถอดไปถอดมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทดสอบเจ้าตัวแผงตั้งนี้นะครับผมเคยได้นำเสนอไปนานมากนะครับนานมากแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทำกันใหม่นะครับก็ต้องขออ้างอิงในส่วนของเอกสารหน่อยนะครับเอกสารนะตรงนี้เราก็ปล่อยไฟเข้ามาที่ขา1นะครับขา1ก็ไอ้สีแดงๆตัวเนี้ยก็จะเป็นไฟบวก15โวลต์แล้วก็15โวลต์เข้าตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าที่ขา24ก็พอนะครับส่วน2ขาตรงนี้ไม่ต้องนะครับ2ขาตรงนี้ไม่ต้องนะก็ปล่อยไปก่อนนะครับก็มีเฉพาะขา1แล้วก็ขา24นะครับที่เป็นไฟบวกนะส่วนไฟลบก็ลบ15โวลต์เข้าที่ขา3ครับเข้าที่ขา3นะแล้วก็กราวเข้าที่ขา25ก็พอนะครับนอกนั้นเราไม่ต้องต่อนะเอาแค่นี้นะครับใช้ขา1ขา3ขา24ขา25นะครับประมาณนี้นะเราก็จะสามารถตรวจสอบได้เบื้องต้นว่าเขาทำงานได้ไหมนะครับก็เดี๋ยวผมจะต่อสายตามนี้นะครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ต่อสายไฟเข้าไปเรียบร้อยนะครับคราวนี้ตามนี้นะขาที่1นะครับขาที่1ไฟ15โวลต์แล้วก็จำมาที่ขาที่24นะครับ24นะก็จะเป็นไฟ15โวลต์นะครับขา1ขา24นะขา25เป็นกราวนะครับแล้วก็ขาที่3เป็นไฟลบ15โวลต์นะครับตามเอกสารนะขาที่1นะครับ15โวลต์จากนั้นขาที่24 15โวลต์ขาที่25เป็นกราวนะครับขา3เป็นไฟลบนะครับจากนั้นเราก็จะวัดสัญญาณออกที่ขา19ขา21นะครับจะต้องได้ประมาณสัก5-6โวลต์นะครับก็จะแตกต่างจาก SG 3525นะครับ SG 3525เนี่ยจะมีแรงดันออกที่23 25 27 29นะครับออกประมาณนี้นะออกประมาณนี้เขามีวงจรไดในตัวแต่ตัวนี้ก็จะส่งวงจรส่งแรงดันออกมาตรงๆไปเลยนะครับจากตรงนี้ขา11นะขา11น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับขา11ก็ส่งมาตรงนี้นะครับขา14ก็ส่งมาประมาณนี้นะครับส่งออกมาเลยคราวนี้เราจะต้องทำการตรวจเช็คที่ขาที่19กับ21ดูก่อนนะครับว่ามีแรงดันออกไหมถ้ามีก็โอเคใช้ได้นะครับลองดูก่อนนะคราวนี้ผมจ่ายไฟบวกลบ15โวลต์นะครับมาตรงนี้นะตามนี้นะเปิดนะครับเปิดเรียบร้อยนะเปิดเสร็จเราเช็คไฟครับเราเช็คไฟนะขา24มีไฟที่15โวลต์ประมาณ14โวลต์15โวลต์นะครับขาที่3เป็นไฟลบ15ใช้งานได้นะครับคราวนี้ดูที่ขา20ขา19ผมมาร์กไว้แล้วตัวสีน้ำเงินตรงนี้ขา19มีแรงดันออกเป็น0นะครับเนี่ยออกเป็น0นะคือไม่มีสัญญาณพันครับเมื่อไม่มีสัญญาณพันเราต้องมาเช็คละเอียดอยู่ใน IC 2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาเนี่ยถ้าเกิดตัวนี้มีปัญหาตัวนี้ก็ไม่ทำงานครับเพราะฉะนั้นเราตรวจสอบครับคราวนี้การตรวจสอบนะครับก็มาดูเอกสารคราวนี้การตรวจสอบนะครับสิ่งที่ต้องตรวจสอบก็คือตัวนี้เป็นข้อมูลของ IC นะครับที่เก็บข้อมูลมานะแรงดันอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างนะครับนะครับเราจะต้องวัดที่ไฟเลี้ยง15โวลต์มีไหมนะครับจากนั้นมาวัดที่ขา1ครับขา1นี่ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็จะเป็นขา8ของ SG 3525ถ้าขานี้ไม่มีไฟครับสัญญาณพัน11กับ14ก็ไม่ออก
นะครับเงื่อนไขเขานะเงื่อนไขที่1คือ1ต้องมีไฟเลี้ยงอยู่แน่นอนนะครับเงื่อนไขที่2ขาที่1ต้องมี 2.5 โวลต์นะครับถ้ามีแล้วโอกาสที่จะออกก็ยังมีมากขึ้นนะครับถ้าไม่ออกก็มาเช็คขา8ขา9แล้วถ้ายังไม่ออกมาเช็คขา5ก็จะลักษณะนี้นะครับแล้วก็อาจจะมาเช็คขา16ด้วยถ้าขา16มีแรงดันขึ้นมานี่มากกว่า0โวลต์ขึ้นมานี่แรงดันจะไม่ออกครับแต่ถ้าขา16มีแรงดันขึ้นมานี่ขา1จะเป็น0โวลต์ครับเขาจะถูกรีสตาร์ทไปถูกชัตดาวน์ไปนะครับโอเคผมจะวัดที่ขา15ก่อนขา15ต้องได้15โวลต์อันดับแรกก่อนจากนั้นมาวัดที่ขา1ครับ 2.5 ทีละสเต็ปก่อนนะขา15ครับขา15ได้15โวลต์ถือว่าเป็น15โวลต์แล้วนะ 14.83 คือ15นะขาที่1ครับขาที่1ซอฟต์สตาร์ทจะต้องได้ 2.5 โวลต์มีไฟนะครับขา11ก็ยังไม่ออกเนี่ยขา11ได้0ขา14ก็ยังได้0นะครับ11 14อยู่ตรงนี้นะไม่ออกนะต่อมาเงื่อนไขอะไรได้แล้วขา1ได้แล้วขา15มีไฟแล้วขา16ครับขา16ได้0ไหมซึ่งขา16นี่เราจะดูยากมากเพราะว่าถ้าเกิดเขาทำงานเขาเป็น0โวลต์อยู่ดีครับเพราะฉะนั้นให้ย้อนกลับมาที่ขา7ครับขา7ของ TL ขา7 TL ต้องได้ไฟลบ13โวลต์โดยประมาณต้องเป็นไฟลบครับถ้าเป็นไฟบวกคราวนี้ถ้าเป็นไฟบวกจะมีแรงดันบวกเนี่ยส่งมากกว่า1โวลต์ขึ้นมาเนี่ยจะส่งให้ที่ขา16สั่งชัตดาวน์ครับเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นไฟลบนี่จะผ่านไดโอดมาไม่ได้ผ่านไอ้ตัวD1นี้มาไม่ได้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรเยอะแยะมากมายกว่านี้นะครับอันนี้เขียนให้เข้าใจว่าโอเคขา7เนี่ยต้องเป็นลบครับขา7นะขา7 TL นะขา7 TL นะครับขา7 TL ครับอยู่ตรงนี้เป็นลบนะครับลบ15โวลต์เลยนะเราปล่อยลอยๆเข้ามาไม่มีโหลดอะไรนะครับลบ15โวลต์ขา16ครับขา16ก็เลยได้0.00ครับเนี่ย0ไปเลยไม่มีอะไรนะครับเช็คมิลลิโวลต์ดูนะครับได้ประมาณ7มิลลิโวลต์7มิลลิโวลต์นะครับก็คือถ้าเป็น0โวลต์เอาง่ายๆก็เป็น 0.00 โวลต์ไปประมาณนี้ครับประมาณโอเคเช็คยาก16ก็เลยมาเช็ค7แทนนะครับขา7นะ15โวลต์โอเคเงื่อนไขได้แล้วเงื่อนไขที่2ได้แล้วเงื่อนไขที่1ได้เงื่อนไขที่2ได้เงื่อนไขที่3ได้แรงดันยังไม่ออกต่อมาเราเช็ค CT/RT ครับตัวนี้จะเป็นตัวกำเนิดสัญญาณพันมาเป็นตัวกำหนดความถี่ให้กับขา2ขานี้โดยจะต้องมี R มี C อยู่ต่ออยู่ข้างนอกพูดง่ายๆว่าตรงนี้จะต้องได้แรงดันประมาณ2โวลต์กับ 2.5 โวลต์โดยประมาณอาจจะเป็น3โวลต์ก็ได้นะครับอยู่ประมาณนี้นะเอาขา8ครับขา9ครับขา8ได้2โวลต์ตามหนังสือนะขา9อยู่ที่ 2.5 โวลต์ในหนังสือแต่ตัวนี้อยู่ประมาณ 3.7 โวลต์โอเคไม่มีปัญหาผ่านนะครับ8 9ผ่านขาในอีกคราวนี้ขา7ครับคราวนี้ขา7เนี่ยเราก็มาดูออฟแอมครับขา7เป็นแรงดันออกแรงดันออกของออฟแอมออกมาจากนี้แสดงว่าถ้าขา7ไม่มีไฟเราต้องย้อนกลับมาที่ขา6หรือขา5นะครับเนี่ยขา5มาจากไหนขา5ต่อมาจากขา14ครับเพราะฉะนั้นตัวการที่สำคัญจะอยู่ที่ขา5ถ้าขา5ไม่มีแรงดันขาอื่นก็ไม่ออกอันนี้คือสัญญาณที่ป้อนกลับจากหน้าเครื่องครับจะไฟแรงไฟเบาก็จะป้อนกลับมาด้านนี้ด้วยขาที่5ตรงนี้นะครับขา5นะขา5นะครับ1 2 3 4 5ขา5ที่0โวลต์ครับขา5ที่0โวลต์จึงเป็นเหตุว่าทำไมแรงดันไม่ออกแรงดันไม่ออกนะวัดขา5ได้0โวลต์ไล่กลับครับขา5ได้0โวลต์วิ่งกลับไปที่ขา14ของ IC ขา14ของ IC มาจากขานี้ครับมาจากขาที่12คราวนี้ขา12มาจากขา1ครับขา1มาจากไหนขา1มาจากขา2ขาเนี่ยผมไม่ได้เขียนเขาต่อมาจากหน้าตู้ครับเขาต่อมาจากขาหน้าตู้ลองดูครับคราวนี้ผมจะเช็คที่ขา5เลยนะครับ1 2 3 1 2 3 4 5ขา5นะขา5เป็น0นะคราวนี้ข้อสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับในการตรวจเช็คนะขา5นะ1 2 3 4 5ขา5จะรับไฟมาจากขา10ขา10ตัวนี้นะครับขา14รับมาจากขานี้นะครับสรุปทั้งหลายทั้งมวลนะครับเขาจะย้อนกลับมาที่ขาที่2ของ IC ตัวนี้นะครับให้เราใช้มือสัมผัสใช้มือแตะนะ
ถ้าออฟแอมทำงานได้อะไรทำงานได้ขา5จะมีแรงดันขึ้นนะครับลองดูนะผมจะใช้มือแตะนะใช้มือแตะนะ3 2 1แตะเข้าไปมีไหมนี่ครับมีแล้วนะเนี่ยมีแล้ว4โวลต์นะครับแตะปั๊บแรงดันจะเกิดขึ้นนะครับแรงดันจะเกิดขึ้นนะพอแตะแล้วก็หายนะแต่ใหม่นะแต่ใหม่นะครับเนี่ยแต่ผมแตะแล้วนะผมแตะเข้าที่ขา2กับขา3นะครับพูดง่ายๆว่าเอาไฟลบจากมือเรานี่มาแตะเข้าที่ขา2นะครับหรือไม่เราใช้ R ประมาณ 10K ค่อมตรงนี้เลยก็ได้นะครับแต่ผมไม่ค่อมนะผมจะทำอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะเนี่ยใช้งานได้แล้วนะขา5มีไฟครับเพราะฉะนั้นดูพันออกพันออกไหมผมแตะนะแตะนะครับเนี่ยพันออกเป็น 6.1 โวลต์พันออกแล้วนะ IC ไม่เสียไม่มีอะไรเสียเลยนะครับเนี่ยพันออกนะอีกสักพักหนึ่งพันก็จะตกไปเนี่ยตกแล้วครับแต่ไม่นะครับใช้งานได้แล้วนะประมาณนี้นะครับพันออกก็คือเขาจะต่อเลยตรงกับขานี้กับขา11อยู่แล้วนะครับต่อนะเนี่ย 6.1 นะขา14ครับขา14ก็ได้ 6.1 ออกแล้วครับเราใช้ตัวด้านทางก็ได้ 10K นะครับ 10K นะต่อมาที่ต่อไฟลบนะครับเข้ามาตรงนี้นะเป็นไฟบวกไม่ได้นะเนี่ยเวลาเชื่อมใช้งานเขาก็จะขึ้นลงอย่างนี้ครับให้พันออกพันมากพันน้อยนะครับรับมาจากขานี้ครับรับมาจากขานี้นะเนี่ยขานี้ส่งออกมาเข้าขา5เนี่ยเขามีไฟแล้วนะครับก็รับมาจากขา1ครับคราวนี้อันนี้หายนะรับมาจากขานี้นะขานี้รับมาจากด้านหน้าด้านนี้นะครับเนี่ยโอเคดูรูปก่อนดูรูปนะเมื่อกี้ขา14รับมาจากไหนรับมาจากขา12ครับขา12รับมาจากไหนขา12รับมาจากขา1ลองดูนะขา1นะขา1คือขานี้ครับขา1คือขานี้ตอนนี้เป็นลบนะผมแตะเข้าไปแต่เข้าไปเป็นบวกครับคราวนี้ออกบวกนะต้องเอาไฟลบเข้ามานะเนี่ยประมาณ10 กว่าโวลต์เขาขึ้นมา10 กว่าโวลต์เลยนะครับเจ้า10 กว่าโวลต์เนี่ยก็วิ่งมาที่ขาด้านนี้นะครับเนี่ยก็ลดทอนลงแรงดันลงไปนะครับเขามาจากขา2ครับคราวนี้ขา2มาจากขานี้เนี่ยขา2แตะนิดเดียวนี่แหละครับที่เราแทบจะไม่เห็นนี่แหละนี่ขา2นะเนี่ยประมาณ0จุดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับเนี่ย50กว่านะมิลลิโวลต์นะผมแตะนะเนี่ยแตะขึ้นประมาณ100มิลลิโวลต์ครับประมาณ100มิลลิโวลต์แทบจะไม่เห็นนะไอ้เจ้าตัว100มิลลิโวลต์นี่แหละครับเขาวิ่งเข้ามาที่ไอออฟแอมตัวนี้แล้วก็ส่งแรงดันออกเป็น10โวลต์ครับเนี่ยส่งแรงดัน10โวลต์งั้นเราดูที่ออฟแอมนะเนี่ยออฟแอมต้องรับไปไล่ออฟแอมอีกทีหนึ่งนะครับขา3เขาต่อลงกาวเพราะฉะนั้นถ้าไฟลบเข้ามากกว่าไฟบวกนะครับเขาก็จะออกเป็นลบไปแต่ออฟแอมตัวนี้มีไฟลบไฟบวกนะเขาออกเป็นลบอันนี้เป็นไฟบวกเข้ามานะครับเราแตะเป็นไฟบวกป้อนเข้ามานะเป็นไฟบวกป้อนเข้ามาเขาเลยออกเป็นบวกไปนะครับติดบวกนะไปศึกษาแบบทีนึงนะอันนี้เวลาผมแตะเข้าไปไฟที่แตะเข้ามาเป็นไฟบวกนะครับเป็นไฟบวกนะเนี่ยบวกขึ้นมานะครับบวกเข้ามากกว่านะแต่เข้าขาลบนะเข้าขาลบนะครับพอแตะเสร็จเป็นไฟบวกออกนะครับเนี่ยไฟบวกออกเป็น10 กว่าโวลต์เลยนะครับ10 กว่าโวลต์นะออกได้สูงสุดไม่เกิน15โวลต์เพราะว่าไฟเลี้ยง IC of amp นี่อยู่ที่15โวลต์นะครับโอเคตามสเต็ปสรุปแล้วแผงนี้ใช้งานได้ครับไม่มีปัญหาอะไรนะงั้นตรงนี้เป็นเทคนิควิธีการตรวจสอบนะครับเราจะใช้ตัวต้านทานประมาณ 10K นะครับมันต่อครอบตรงนี้เลยก็ได้เขาก็จะพุ่งออกไปเลยนะครับต่อไปผมก็จะนำแผงนี้ไปติดตั้งที่เจ้าตัวเมนบอร์ดนะครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมติดตั้งเจ้าตัวแผงตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าเจ้าคอนโทรลบอร์ดนะต่อมาเราก็จะมาทดสอบด้วยไฟ300กันนะครับก็จะปล่อยไฟ300 โวลต์นะครับที่มาจากบอร์ดนี้นะครับบอร์ดนี้นะจากนั้นก็มาต่อตรงที่สวิตชิ่งตรงนี้เลยนะครับอันก่อนที่เราจะตรวจสอบนะครับก็ลองดูนะตรงนี้เป็นหลักสวิตช์นะครับผมเอาหลักสวิตช์ออกนะหลักสวิตช์นี่ก็จะมาในส่วนของชุด power นะครับหรือว่าชุด IGBT ตรงนี้เราก็ไม่ใช้งานนะก็ใช้เฉพาะสวิตชิ่งนะครับสวิตชิ่งเนี่ยจะมีไฟออกอยู่2จุดนะครับจุดแรกนี่ตรงนี้จะเป็นประมาณ24โวลต์นะครับจุดนี้ก็จะเป็นไฟลบ
ลบ24โวลต์บวก24โวลต์โดยประมาณนี้นะครับแล้วก็จะตรงนี้น่าจะลงไปที่พัดลมนะครับ24โวลต์เนี่ยที่เป็นบวกก็จะมาจ่าย IC 7815นะครับ7815ก็จะเลี้ยงที่แผงตั้งเลี้ยงที่ IC พวกนี้นะครับจากนั้น24โวลต์ก็จะมาที่7915นะครับเป็นไฟลบนะลบ15โวลต์ก็จะมาจ่ายตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจสอบไฟก่อนนะครับว่าแรงดันไฟได้ไหมโดยที่วัดที่ขั้วตรงนี้นะครับขั้วบวกขั้วลบของพัดลมตรงนี้นะครับก็ตรงนี้เป็นกราวนะตรงนี้เป็นกราวเราก็ตรวจสอบเลยครับว่าจะได้ไฟเท่าไหร่นะลองดูครับน่าจะอยู่ตรงนี้นะลองดูนะ3 2 1เปิดนะครับเปิดปั๊บได้อยู่ที่ประมาณ17โวลต์นะครับ17โวลต์นะ17โวลต์นี่เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมยังไม่เฉลยนะเราก็มาวัดที่ไดโอดดูนะครับไดโอดตรงนี้เป็นไฟลบนะไฟลบจะออกเท่าไหร่ครับไฟลบนี่ออก17โวลต์เหมือนกันไฟบวกก็ออกประมาณออกประมาณ18โวลต์17โวลต์นะครับปัญหาตอนนี้น่าจะมีอะไรช็อตนะแล้วก็ผมลองเปิดนานๆนิดนึง IC ตัวนี้ร้อนครับ IC ตัวนี้จะร้อนนะเนี่ย IC ตัวนี้ร้อนน่าจะเกิดการช็อตนะครับก็น้อยมากนะที่ IC จะช็อตนะครับไม่แน่ใจว่าเจ้าของไปทำอะไรมานะครับก็ตรงนี้พอจับไปนี่ IC เขาจะร้อนๆหน่อยนะครับตรงนี้ IC ตัวนี้จะกินไฟที่15โวลต์นะครับ15โวลต์นะก็เดี๋ยวเราเอาทดสอบดูด้วยการ1นะครับเราใช้ไฟ15โวลต์ป้อนจากภายนอกเนี่ยป้อนตรงขา IC ตรงนี้นะครับ IC 7815นะป้อนข้างนอกเลยนะครับแล้วก็มาดูว่า IC ตัวไหนจะร้อนนะครับอันนี้เป็นวิธีที่1หรือวิธีที่2ก็คือตอนนี้ผมดูแล้วว่า IC ตัวนี้ร้อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่าเขาช็อตจริงๆไหมนะครับเพราะว่าอยู่ในกล้องนี้มองไม่เห็นอุณหภูมินะครับเดี๋ยวผมจะหาวิธีต่อเอาไฟ15โวลต์เข้าตรงนี้นะครับถ้าใช้จากสวิตชิ่งตรงนี้จะไม่รอดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้จากแหล่งจ่ายไฟกระแสตรงของเรานะครับจ่ายนอกเข้าไปเลยนะลองดูครับโอเคครับมาต่อกันนะครับเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเรียบร้อยแล้วนะครับ IC เบอร์นี้นะ TL084CN นะครับผมก็จ่ายไฟ15โวลต์นะครับเอา15โวลต์เลยนะ15โวลต์เข้าที่ IC ตรงนี้นะครับ7815นะชุดเอาท์นะครับ15โวลต์เข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็เราดูนะครับว่าจะเป็นยังไงก็เอามือแตะในเบื้องต้นนี้ร้อนขึ้นมานะครับแต่ร้อนไม่มากนะแต่ก็มีความร้อนขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวลองดูปกติ IC ถ้าไม่ช็อตไม่อะไรเนี่ยก็จะไม่ละลายไม่ร้อนไม่อะไรนะครับอาจจะไม่อุ่นด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับไฟ15โวลต์นะครับเปิดนะ15โวลต์1แอมป์นะครับเปิดนะ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะครับก็ลองเช็คนะ15โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ15โวลต์เนี่ยดูที่มิเตอร์นะ 14.92 นะครับผมเปิดแล้วนะจะเป็นยังไงจะร้อนไหมนะครับก็ดูในแหล่งจ่ายไฟนี้ก็ไม่ได้กินกระแสอะไรนะครับไม่ได้กินกระแสอะไรนะแต่ว่าลองดูครับจะเริ่มรู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนนี้ถ้ามือแตะก็จะรู้แล้วนะครับตอนนี้ผมได้กลิ่นหน่อยๆเหมือนกลิ่นที่มีความร้อนขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าตัวไหนจะร้อนนะก็จะมีตัวนี้อีก1ตัวนะครับมีหลายตัวที่น่าจะมีปัญหาอยู่นะครับเนี่ยเริ่มละลายแล้วนะนี่ครับเริ่มละลายแล้วโอเคผมปิดแล้วถ้าปกติก็จะไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนไม่ละลายอะไรเนี่ยตัวนี้นะครับน่าสงสัยที่สุดเลยเดี๋ยวลองถอดออกดูก่อนนะครับส่วนตัวนี้ปกตินะตัวนี้ปกตินะครับก็จะมีอีก2ตัวที่อยู่ด้านนี้นะครับตัวที่บอร์ดตัวนี้เราก็เช็คไปแล้วเนี่ยบอร์ดตัวนี้เราก็เช็คไปแล้วแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวผมลองถอดตัวนี้ออกดูนะครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ถอด IC ออกไปเรียบร้อยนะครับก็คือตัวนี้นะแล้วก็ใส่ซ็อกเก็ตเข้าไปนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ไหนๆก็ถอดตัวนี้แล้วนะครับผมก็เลยถอดตัวนี้ไปเลยนะครับใส่ซ็อกเก็ตเข้าไปนะให้เรียบร้อยนะครับก็ทั้งหมด2ตัวที่เปลี่ยนไปนะครับตัวนี้นะ TL084 นะครับก็มีหลายครั้งที่ IC ตัวนี้เสียนะครับพอ IC ตัวนี้เสียนะสัญญาณพันก็ไม่ออกนะครับสัญญาณพันก็ไม่ออกนะคราวนี้เปิดดูนะครับว่าไฟ14โวลต์จะมาตามปกติไหม14 15โวลต์นะครับ3 2 1เปิดเรียบร้อยนะ
เราแตะกราวตรงนี้นะครับแตะกราวตรงนี้นะไฟเลี้ยงก็คือตรงกลางประมาณนี้นะครับขานี้นะมาแล้วนะ15 โวลต์นะครับ 15.9 นะจากนั้นตรงกันข้ามกันก็เป็น14 โวลต์นะครับ15 โวลต์นะประมาณนี้โอเคใช้งานได้นะครับใช้งานได้แล้วนะแล้วเราไปวัดสัญญาณพันได้เลยครับสัญญาณพันที่อยู่ตรงนี้นะลองดูครับคราวนี้ก็แตะเข้าไปตรงนี้แล้วก็วัดสัญญาณพันที่ขาเกตนะครับขาที่1นะแต่ละขานะครับได้ 6.5 โวลต์ได้ 6.5 โวลต์ได้ 6.5 โวลต์แล้วก็ได้ 6.5 โวลต์ครับปกติแล้วนะอันนี้ถือว่าทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับก็1นะแผงตั้งไม่เสียนะครับอาจจะIC ตัวนี้หรือตัวนี้นะครับที่มีปัญหานะแต่ว่าตัวนี้ร้อนนะร้อนพอถอดออกก็เลยทำงานได้ตามปกตินะครับโอเคไฟ OC ก็ไม่ได้ขึ้นอะไรนะอันนี้ไฟติดนะครับปกตินะก็ผมก็เลยเปลี่ยนตัวนี้นะครับตัวนี้แน่นอนเสียอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะตัวนี้อาจจะยังไม่เสียหรือเสียเราก็ไม่รู้นะเราก็เปลี่ยนไปนะครับก็สัญญาณพันก็มาตามปกติแล้วนะครับเราก็วัดขา IC ไปนะครับวัดเก็บไว้หน่อยอันนี้ไม่มีนะอันนี้เป็นไฟเลี้ยงนะครับอันนี้ก็เป็นประมาณ0กว่านะครับด้านนี้ประมาณ 5.8 โวลต์อันนี้ออกตรงนี้ออก 5.8 โวลต์ก็โอเคเดี๋ยวไปประกอบครับคราวนี้ใส่ IRF เข้าไป1 2 3 4แต่ว่าผมทดสอบบอร์ดไม่ได้ก็ได้แค่ทดสอบแค่ชุด power ตรงนี้นะครับใส่ IGBT เข้าไปให้ครบแล้วก็ใส่ชุด IRF เข้าไปเท่านั้นเองนะครับแต่เอาไปเชื่อมจริงจะเป็นยังไงไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้ส่งมาทั้งเครื่องนะครับหรืออาจจะมีปัญหาตัวนี้ก็ได้นะครับชุดนี้ไม่ปล่อยสัญญาณพันไม่อะไรต่างๆนี่ก็ยากเหมือนกันมี R ตัวนี้ไม่ไปตัวหนึ่งมี R ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง R ตัวนี้15 โวลต์นะครับ R ตัวนี้จะปล่อยไฟมา15 โวลต์เนี่ย15 โวลต์มาเลี้ยงตัวนี้นะครับค่าต่ำๆนะประมาณสัก1 โอห์ม 2 โอห์มไปนะครับใส่เข้าไปนะครับเพื่อไปเลี้ยง IF ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมดู R ตัวนี้ก่อนนะครับว่าเบอร์อะไรนะครับแล้วหาเปลี่ยนดูอาจจะไหม้จากตัวอื่นหรือไหม้จากตัวนี้ไปนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ติดตั้งเจ้าตัว IF เข้าไปทั้งหมด4ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทดสอบสัญญาณพันกันก่อนนะครับว่าทำงานได้ไหมจากนั้นก็จะมาทดสอบในชุดขยายกำลังนะครับชุดนี้นะซึ่งผมติดตั้งเจ้าตัว IGBT เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ทดสอบนะยังไม่ได้ขโมยทำก่อนนะไปพร้อมๆกันเลยนะครับได้ไม่ได้นะก็ตอนนี้เราแยกจุดเซอร์วิสออกแล้วนะครับหลักเซอร์วิสออกแล้วนะไอ้300เนี่ยไฟ300เนี่ยก็จะเข้ามาในส่วนของสวิตชิ่งแล้วก็จ่ายมาด้านนี้นะครับส่วนชุดนี้ก็จะเป็นไฟกระแสตรงนะครับก็ผมจะเอาไฟ24เข้าแล้วก็ประมาณสัก120 โวลต์เข้ามาด้านนี้นะครับก็จะเป็นชุด power ด้านนี้นะก็จะทำแรงดันออกไปนะครับก็จะยังไม่เกี่ยวกันเรายังจะไม่ใช้ไฟ300มาครั้งเดียวนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อสายยังไม่ได้ทดลองอะไรโอเคตอนนี้เรามาทดลองในส่วนของชุดนี้ก่อนว่าใส่ IRF เข้าไป4ตัวแล้วทุกอย่างทำงานได้ไหมตามปกติไหมนะครับถ้าทำงานได้ตามปกตินะครับเราก็จะได้แรงดันอยู่ที่8 ถึง 9 โวลต์นะครับโดยประมาณนี้นะครับลองดูครับผมจะเปิดไฟเข้ามานะ3 2 1เปิดแล้วนะเปิดแล้ว LED ตัวนี้เขียวติดเล็กๆนะครับคราวนี้เราลองวัดไฟดูครับตรงนี้เป็นไฟที่จะไปเลี้ยงพัดลมนะครับได้เท่าไหร่อุ้ยพลาดนะครับพลาดพังหรือเปล่า25 โวลต์นะครับช็อตกันขนาดนี้สวิตชิ่งยังไม่เป็นไรนะครับตรงนี้เป็นลบนะตรงนี้เป็นลบเราก็แตะเข้าไปเลยนะครับมีพลาดบ้างนะครับได้8 โวลต์นะครับ8 โวลต์นะโอเคทำงานได้ปกตินะครับทำงานได้ปกตินะเรียบร้อยแล้วนะครับนี่แหละครับเหตุผลที่เราไม่จ่ายชุด300เข้ามาถ้าเกิดตรงนี้ช็อตนู่นนี่นั่นเรานี่แหละครับพลาดเองทำของเราเองนะครับโอเคเรียบร้อยทุกอย่างปกติแล้วนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนปิดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาเช็คในชุด power นะครับชุด power นะชุดนี้ผมก็ตรวจสอบ IGBT ที่มากับเครื่องเขาเรียบร้อยแล้วนะครับตรวจก็คือผมใช้โอห์มปี๊บนะโอห์มปี๊บแบบนี้นะครับตรวจที่ขา2ขา3เนี่ยผมก็ทำแค่นี้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะตรวจขา2ขา3เท่านั้นเองนะครับประมาณนี้ก็ครบทุกตัวแล้วจากนั้นผมก็ตรวจที่โอห์มนะครับความต้านทานโอห์มนะก็วัดทุกตัวเลยครับวัดไปทุกขาเลยเขาจะได้เท่ากันนะครับตัวนี้ประมาณ25 โวลต์25 โอห์มนะครับ25 โอห์มนะเนี่ย
ทุกตัวทุกชุดก็ได้อยู่ที่ประมาณ25โอห์มนะครับ25โอห์มนะเนี่ยประมาณนี้นะแล้วก็ตรวจตรงนี้ใครจะตรวจตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับตรงนี้ก็อาจจะโอห์มต่ำหน่อยนะครับผมวัดได้20โอห์มประมาณนั้นนะครับเพราะชุดนี้นะ20โอห์มก็ไม่มีปัญหานะครับก็จะประมาณนี้นะทุกตัวก็จะอยู่ที่ประมาณสักเท่ากันตรงนี้20ตรงนี้ประมาณ25โอห์มนะครับเพราะว่าเขาอาจจะผ่านตัวต้านทานตรงนี้ด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสัญญาณคราวนี้เราก็จะสัญญาณพันน่าจะมาแล้วนะครับแล้วก็ไฟเราก็จะจ่ายไฟเข้ามาตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมก็จะจ่ายไฟ24โวลต์เข้ามานะครับต่อเลยนะได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เป็นไฟ24โวลต์นะชุดนี้24โวลต์นะครับจ่ายเข้ามาเลยนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับ24โวลต์แป๊บหนึ่งนะเรียบร้อยนะครับจ่ายเข้ามาแล้วนะอยู่ที่14โวลต์อยู่นะครับเดี๋ยวปรับก่อนนะ24โวลต์เอาสักประมาณสัก3แอมป์นะครับ3แอมป์นะตอนนี้จากแหล่งจ่ายมา24ตรงนี้ก็เลยเป็น23เดี๋ยวเราปรับขึ้นให้เป็น24เข้าไปนะครับปรับเลยนะลองดูครับปรับแล้วนะเป็น24เป๊ะไหมประมาณนี้24โวลต์นะครับ24โวลต์ก็จะถูกจ่ายมาด้านนี้นะครับด้านนี้อันนี้เป็นบวกนะบวกเข้าตรงนี้ครับบวกเข้าตรงนี้ช้าๆไปด้วยกันนะอันนี้เป็นลบครับลบก็เข้าลบด้วยกันลบตรงนี้นะครับบวกตรงนี้ลบตรงนี้นะครับจ่ายเสร็จนะครับจ่ายเสร็จแล้วเปิดอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่ดับก็คือ LED ตัว IGBT ไม่มีการช็อตครับไม่มีการช็อตนะจากนั้นครับตอนนี้ผมยังไม่จ่ายสัญญาณพันถ้าสัญญาณพันออกก็จะมาออกจุดนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4-5 โวลต์ตัวนี้ยังไม่ออกนะตัวนี้เราลองก่อนผมเปิดไฟ300เข้ามาครับเปิดแล้วนะ3 2 1เปิดแล้วเปิดเรียบร้อยครับเปิดเข้ามาไฟ23-24โวลต์เข้ามาเรียบร้อยวัดตรงนี้ดูครับถ้าได้ประมาณ 4-5 โวลต์ก็โอเคเนี่ยครับประมาณ5โวลต์ละมีกระแสสลับตรงนี้จะเป็นแรงดันกระแสสลับออกครับ5โวลต์ทดลองเท่านี้ก็รู้แล้วว่าทำงานได้นะครับว่าทำงานได้นะแล้วจากนั้นเนี่ยผมก็จะใช้ไฟสูงขึ้นอีกหน่อยนะครับใช้ไฟสูงนะตอนนี้ไฟตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้หลอดไฟติดได้นะครับก็อยู่ที่ไฟอยู่ที่120โวลต์กดตรงนี้นะถ้ากดแล้วติดก็โอเคผ่านนะครับ3 2 1ได้แล้วนะครับได้แล้วนะบอร์ดนี้ทำงานได้ปกติแล้วนะครับโอเคเราก็ปิดเลยครับปิดชุด power นี้ก่อนแล้วก็ปิดชุดนี้นะครับปิดเรียบร้อยนะครับต่อมาเราทำอะไรเราทดลองไฟ300เลยครับคราวนี้300จริงๆเลยนะจะเป็นยังไงครับคราวนี้อาจจะระเบิดก็ได้นะครับแต่เท่าที่ทำมาไม่มีระเบิดนะครับยังไม่เคยเจอนะยังไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะต่อเลยนะเราก็จะบัตรกรีนะครับบัตรกรีหลักเซอร์วิสตรงนี้นะครับหลักเซอร์วิสตรงนี้นะเนี่ยหลักเซอร์วิสตรงนี้นะครับเอาเข้าหากันเลยแต้มตะกั่วเข้าไปนะครับก็เป็นไฟ300โวลต์นะครับคราวนี้ก็ของจริงเลยนะโอเคเรียบร้อยนะครับแต้มเข้าไปแล้วนะพอแต้มเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยหลักเซอร์วิสเนี่ยเขาก็จะมาจากจุดนี้นะครับบวกกับลบตรงนี้นะบวกกับลบตรงนี้นะครับเราลองเช็คดูก่อนปิดเปียนะตรงนี้คือบวกครับนี่คือบวกจะวิ่งมาตรงนี้เนี่ยครับแล้วก็วิ่งมาตรงนี้แล้วก็วิ่งมาตรงนี้นี่ครับถ้าจ่ายจะวิ่งมาครบหมดเลยนะครับลบก็เหมือนกันลบก็ครบหมดแล้วนะครับลบก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะครับโอเคเรียบร้อยครับคราวนี้ลุ้นละครับคราวนี้ลุ้นระทึกกันว่าจะเป็นยังไงคราวนี้อันนี้เป็นไฟจริงนะครับที่เราจะไปต่อใช้งานที่เครื่องเขานะครับจุดนี้จะเป็นจุดออกจากหม้อแปลงลงไปนะครับนี่คือจุดนี้เป็นไฟ300นะครับไฟ300อยู่ตรงนี้นะอันนี้น้ำเงินเป็นขั้วบวกนะครับไล่ไปด้วยกันนะสดร้อนแดงเป็นขั้วลบนะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องสายนะโอเคถ้าเกิดมีปัญหาต่อผิดขั้วหลอดไฟก็จะติดด้วยนะครับไอ้ปลั๊กกันระเบิดเราก็ติดไม่ระเบิดนะเรียบร้อยครับลองเต็มแล้วนะ300โวลต์ตรงนี้เข้ามาเรียบร้อยถ้าหลอดไฟติดก็จบครับแถ
ช้งานได้ผ่านนะครับ3 2 1เรียบร้อยใช้งานได้ครับอันนี้เราทดลองด้วยไฟต่ำก่อนแล้วก็มาทดลองด้วยไฟสูงนะครับก็จะลดความลดอัตราเสียงได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยโอเคครับคลิปนี้ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์นะส่วนตัวต้านทานตัวนี้ผมไม่ทราบค่าแต่วัดได้ประมาณสัก130โอห์มนะครับผมก็เลยปล่อยเลยเขาอาจจะยืดค่านิดหน่อยหรืออาจจะค่าเท่าเดิมอยู่นะครับก็ทดลองอะไรอีกไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเจ้าของให้มาเท่านี้นะครับอาจจะไปเชื่อมได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับตรงเนี้ยอาจจะเป็นลูกเล่นของเขาที่เป็นระบบ 2T 3T หรือว่าเป็นอะไรต่างๆนานาตรงนี้อาจจะมีปัญหาครับก็เลยทำการเชื่อมไม่ได้ก็เป็นไปได้ก็ต้องดูที่หน้าเครื่องของเขาผมไม่ทราบเลยรุ่นไหนแบบไหนนะครับก็แยกส่วนประกอบมานะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับน่าจะยาวอีกเช่นเคยนะครับแต่ก็เน้นที่สาระความรู้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ